เข้ามาจอดทิ้งกับหมอแถวๆนี้เยอะแล้วเรือก็จมกันเยอะมากเป็นร้อยแล้วครับจอดนี้ครับแล้วศพมันก็ขึ้นกันเยอะมากเทียบเป็นมูลค่าก็หลายหมื่นล้านเลยเพราะว่าเรือเนี่ยได้จมไป300กว่าลำแล้วก็มีพี่น้องชาวประมงเนี่ยเสียชีวิตไป300กว่าท่านแล้วก็หมดอาชีพเป็นหนี้เป็นสินมหาศาลกว่าจะฟื้นกลับมาได้นี่ต้องอาศัยเวลาเป็น10 ปีครับการดำเนินการจัดงานวันลำลึกพายุใต้ดินเกมขอขอบคุณนายชวพจน์นกหนูเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติและเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้สิ่งดีขึ้นเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นเทเมื่อ31 ปีที่แล้วอามิธรรมังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิเอนาโคอามินาสมาธิยามิอาทินาอยู่น้อยเป็นบาปหน้าเจ้าของทุกทางวันที่4เนี่ยพายุเกมันเข้าที่เนี่ยประชาชนเรือได้ล้มตายกันเยอะแล้วก็จมขึ้นมาแถวชายหาดนี่แหละครับผมก็เลยจัดมา30 กว่าปีแล้วครับวันนี้ก็ทำบุญระลึกถึงคนที่ตายมีการปล่อยเตาประชาชนก็มาร่วมทำบุญกันเยอะครับน่าจะเรียนรู้แล้วครับพายุเข้าเนี่ยเข้ามาจอดทิ้งกับหมอแถวๆนี้เยอะแล้วเรือก็จมกันเยอะมากเป็นร้อยแล้วครับจอดนี้ครับแล้วศพมันก็ขึ้นกันเยอะมากดุมดำไม่หมดแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้แล้วพายุมานี่ต้องเข้าฝั่งอย่างเดียวเกิดเป็นพายุที่มีชื่ออะไรต้องเข้าฝั่งอย่างเดียวอยู่ทิ้งกับหมอสู้ไม่ได้แล้วถ้าเทียบเป็นมูลค่าก็หลายหมื่นล้านเลยเพราะว่าเรือเนี่ยได้จมไป300กว่าลำแล้วก็มีพี่น้องชาวประมงเนี่ยเสียชีวิตไป300กว่าท่านแล้วก็หมดอาชีพเป็นหนี้เป็นสินมหาศาลกว่าจะฟื้นกลับมาได้นี่ต้องอาศัยเวลาเป็น10 ปีครับหลังจากพายุเกเนี่ยพี่น้องทางบ้านเนี่ยเขาจะห้ามไม่ให้มาออกเรือทางเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนโดยอาศัยแรงงานต่างชาติมากขึ้นจนถึงปัจจุบันครับการเตือนภัยสมัยก่อนเนี่ยอาศัยวิทยุโทรทัศน์แล้วก็สถานีวิทยุข่าวจากทหารเรือแต่สมัยนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันมากมายให้เลือกทางฝั่งก็จะเตือนกรมอุตุก็มีพัฒนาการที่มากขึ้นการเตือนภัยจะแม่นยำขึ้นทั้งเวลาความแรงของพายุแต่ปัจจุบันเนี่ยชาวประมงเนี่ยมีแอปพลิเคชันในมือถือกันเยอะเขาสามารถเช็คได้เองกำหนดการเข้าออกถ้ามีพายุปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่เสี่ยงออกไปเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอย่างพายุเกเนี่ยถ้ามีการเตือนภัยที่ดีชาวประมงอาจจะไม่สูญเสียมากขนาดนี้และเรือจะไม่เสียหายมากขนาดนี้ธรรมชาติเราฝืนไม่ได้ครับยังไงมันก็ต้องมีแต่ว่าเราต้องหาวิธีรับมือกับมันว่าทำยังไงให้เสียหายน้อยที่สุดให้มีความปลอดภัยมากที่สุด